ดูนะครับดูไอนะครับเย็นประมาณ10สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับกับช่วง DIY ทำเองง่ายๆ by ช่างแบงค์นะครับวันนี้นะครับเห็นอุปกรณ์ข้างหน้าผมไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับผมยังไม่บอกนะว่าผมจะทำอะไรวันนี้นะครับคราวนี้นะครับผมได้สอดแสวงหาอุปกรณ์ที่จะมาใช้ทำนะครับซึ่งโอ้โหหายากมากๆนะครับโอเคนะครับเมื่อได้วัสดุเจ้าตัวนี้มาแล้วนะครับเหมือนหัวใจของมันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับไปเริ่มทำกันเลยครับว่ามันจะออกมาในลักษณะไหนนะครับโอเคครับไปเลยโอเคนะครับลำดับแรกก็หากล่องที่เราต้องการได้เลยนะครับส่วนตัวผมจะใช้กล่องขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมจะใส่เจ้าชุดทำความเย็นเนี่ยเหลือชุดแพลเทียเนี่ยครับไว้ข้างในเพื่อให้เกะกะเนาะคราวนี้นะครับเราก็มาทำช่องที่เราจะใช้เก็บความเย็นนะครับผมใช้เป็นโฟมตัดตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะครับเพราะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะใช้วัสดุอื่นนะครับที่อาจจะไม่ใช่ขนาดนี้ทำโครงก่อนเลยครับผมโอเคนะครับเทปกาวใสๆที่ผมใช้อยู่ก็คืออุปกรณ์ติดก้นหม้อนะครับหาซื้อได้ตามร้าน20 บาททั่วไปซึ่งเป็นฟอยล์อลูมิเนียมนะครับในส่วนนี้เป็นช่องให้ความเย็นออกนะครับเจ้าตัวพลาสติกที่เห็นผมถือเมื่อสักครู่นี้ครับมีแถมมาในชุดนะครับผมเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะตัวนี้ก็จะเสียบใส่ไปอย่างนี้แหละครับเพราะว่าแพลเทียเนี่ยเป็นแผ่นหนึ่งนะครับที่เขาเรียกยังไงเป็นตัวผลิตความเย็นที่ฝั่งหนึ่งจะเย็นฝั่งหนึ่งจะร้อนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเจ้าแผ่นแพลเทียเนี่ยมันมาจากอุตสาหกรรมอะไรนะครับแต่เมื่อป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปจะทำให้มันเกิดการถ่ายเทพลังงานความร้อนขึ้นครับทำให้ด้านหนึ่งร้อนและอีกด้านหนึ่งจะเย็นซึ่งด้านร้อนจะร้อนได้ถึง90 องศาเลยครับเพราะฉะนั้นพัดลมต้องตัวใหญ่แน่นอนครับผมส่วนด้านเย็นสามารถทำได้ถึง-5 ถึง-10 องศาเลยนะครับขึ้นอยู่กับกำลังของแผ่นหรือขนาดของแผ่นนั่นเองในส่วนนี้นะครับพิมพ์คำว่าแพลเทียได้เลยนะครับใน Google รายละเอียดเยอะกว่านี้แน่นอนครับผมโอเคครับนี่ผมได้แล้วในส่วนของผนังด้านที่ปล่อยความเย็นและความร้อนนะครับจะสังเกตนะครับมอเตอร์ระบายความร้อนใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะร้อนมากๆและอีกฝั่งหนึ่งจะเย็นมากๆเช่นกันนะครับตัวนี้ใส่น็อตเป็นฐานรองไปเลยครับดัดแปลงเอาหน้างานเลยนะครับในส่วนนี้ไม่มีเขียนแบบล่วงหน้าครับผมจับใส่อย่างเดียวโอเคครับค่อยๆติดไปเลยในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรครับติดฟอยล์อลูมิเนียมกะว่าไม่ให้อากาศด้านนอกมันเข้ามาได้นะครับเพราะมันจะร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ให้ด้านในออกเพราะด้านในเย็นมากๆนะครับต่อไปนะครับผมจะติดพัดลมเป่าไอเย็นนะครับตามจริงมันต้องติดก่อนที่ผมจะติดผนังด้านนี้นะครับแต่ว่าลืมนะครับก็เลยแก้ปัญหาโดยใช้ไขควงสายอ่อนนะครับโอ้ใช้การได้ดีเลยทีเดียวคราวนี้นะครับเบ้า AC นะครับผมจะใช้เป็นของ Power Supply นะครับแล้วก็สวิตช์เป็นสวิตช์แกะมาจาก Power Supply คอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะดูสายยังคาอยู่เลยครับตัวนี้นะครับก็จะเล้าด้วยเราเตอร์ความเร็วสูงนะครับใส่กับสายอ่อนทำให้งาน DIY ของเราในวันนี้นะครับง่ายไปเลยเพราะว่าตอนแรกก็ใช้สว่านมันก็จะมันเจาะได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเราต้องการความแม่นยำเพราะว่าสวิตช์ที่เราจะใส่เนี่ยมันจะมีตัวหัวที่แบบคือถ้ามันพอดีมันจะล็อกพอดีเลยครับแทบไม่ต้องยึดอะไรเลยตัวนี้เป็นสวิตช์ AC 3 ขาแบบมีไฟเลี้ยงก็คือว่าเวลาเรากดเปิดมันจะมีไฟติดขึ้นมา
ส่วนนี้ถ้ากลัวมันหลุดเวลาเสียบเข้าเสียบออกถ้าไม่ใส่เบ้าตัวนี้สามารถร้อยสายไฟออกมาได้เลยนะแต่ผมว่ามันเกะกะไงเวลาผมจะไม่ใช้ผมก็จะถอดสายไฟออกนะครับแล้วก็เป็นกล่องเอาไว้วางไว้ตรงไหนก็ได้ในส่วนนี้นะครับให้นำสายทั้งหมดของตัวเพลเทียนะครับซึ่งเป็นไฟ DC บวกลบแค่นั้นเองนะครับให้ตรงสีรวบมาให้มันอยู่ที่เดียวกันตอนนี้มาถึงขั้นตอนในการต่อไฟนะครับ AC นะครับกระแสสลับเข้ากับ Switching Power Supply ครับจัดเรียงเลยครับว่าจะวางไว้ตรงไหนยังไงผมจะเอาไว้ข้างนอกนี่แหละไอช่องนี้แหละนี่นะครับไฟ AC เข้าแล้วนะครับก็เหลือไฟ DC เพราะมันแปลงเนาะ AC เข้าออก12โวลต์ DC นะครับก็ใส่ไปเลยครับมีเขียนบอกสัญลักษณ์บอกครับบวกลบใส่ให้ตรงแค่นั้นเองง่ายมากๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเสียบสายไฟดูว่ามันทำงานหรือเปล่านี่นะฮะเห็นไหมครับสวิตช์แบบนี้ถ้าต่อถูกต้องนะครับเวลาเปิดจะมีไฟขึ้นมาเพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับการต่อสวิตช์เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ผมว่าผมจะทำวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับอธิบายการต่อในครั้งนี้นะครับมันค่อนข้างละเอียดนิดนึงผมก็เลยตัดออกไปนะครับในส่วนนี้ทำฝาบนเรียบร้อยแล้วฝาควบคุมความเย็นคราวนี้นะครับเห็นรูที่ผมเจาะไหมครับมันระบายความร้อนไม่พอนะครับผมได้ทดสอบแล้วแหละแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาติดตัววัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับก็ง่ายๆเลยติดไว้คนละฝั่งเลยนะครับกับชุดความเย็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพัดลมมันจะเป่าไปอีกทางหนึ่งแล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยติดไว้ด้านหน้าเลยอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ไม่มีไฟเลี้ยงอะไรเพราะว่าเจ้าตัววัดอุณหภูมิเนี่ยมันมีฐานเลี้ยงของมันอยู่แล้วแล้วก็โอ้โหใช้มาเป็นปีเนี่ยผมยังไม่เห็นแบตมันหมดเลยนะครับตั้งแต่ผมซื้อมาโอเคครับตอนนี้ผมก็จะมาตัดเพิ่มแล้วกันตอนแรกผมเจาะเอานะเจาะไปรูๆเอากลัวมันจะไม่สวยนะครับโอ้โหระบายความร้อนไม่พอครับคือมันร้อนมากเลยนะครับตอนนี้ไม่สนแล้วผมขอเปิดออกให้หมดเลยทุกมุมเลยครับด้วยเครื่องเจียร์รอบสูงนะครับสายอ่อนสะดวกเลยครับใส่ใบตัดนี่นะครับคล้ายๆใบไฟเบอร์ที่ตัดเหล็กเครื่องใหญ่ๆแต่ว่ามันย่อลงมาเป็นใบเล็กนะครับแล้วก็มาใส่กับรอบที่อยู่ 10,000 รอบนะครับโอ้โหตัดสบายเลยครับผมคราวนี้นะครับโอ้เห็นไหมได้แล้วนะครับช่องระบายอากาศ3มุมเลยนะครับเพราะว่าเขามีพัดลมทั้ง2ตัวคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้งานดูเลยครับผมโอเคนะครับหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ 12.9 องศา 13 องศานะครับมันจะขึ้นลงอยู่ขนาดนี้แหละเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเข้ามาดูก็อยู่ประมาณ11 องศานะครับเป็นการทำความเย็นเทียบเท่ากับตู้เย็นช่องธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยผมได้แช่น้ำไว้สักครู่ใหญ่แล้วนะครับก็มาดูกันครับเพื่อนๆเห็นตรงซิงค์อลูมิเนียมข้างในไหมฮะเดี๋ยวลองซูมเข้าไปตัวนี้นะครับมันได้กลายเป็นน้ำแข็งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าดูนะฮะเห็นไหมฮะมันเป็นน้ำแข็งเหมือนช่องฟิตเลยแล้วก็จะพัดลมตัวเล็กเนี่ยจะดูดความเย็นออกมานะครับทำให้เครื่องดื่มที่อยู่นี้เย็นดูนะครับดูไอนะครับเย็นประมาณ12 องศานะครับนี่ตรงนี้เย็นเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับอุณหภูมิคร่าวๆกันนะครับก็อยู่ที่13 องศานะครับเจ้าเครื่องดื่มกระป๋องนี้น้ำส้มขวดนี้นะครับก็อยู่ประมาณ12-13 องศาเป็นอุณหภูมิคร่าวๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเปิดฝาออกแล้วโอเคครับ
โอเคนะครับก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้เย็นมินิ DIY นะครับที่เพื่อนๆหลายท่านถามกันเข้ามานะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะลองซื้ออุปกรณ์หรืออะไรมาลองทำเล่นดูกันบ้างนะครับก็เหมือนเดิมครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเคยครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ด้วยนะฮะคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมานำเสนออีกนะครับรบกวนกดติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับสบายแล้วฮะต่อไปอาจจะอัปเกรดเป็น12 โวลต์ใส่ไฟรถยนต์ได้นะครับรอติดตามได้เลยนะครับไปเลย